รู้ไหมทำไมหมาโกฮังถึงกลายเป็นตัวละครที่หลายคนตกหลุมรักเพราะโกฮังไม่ใช่แค่สุนัขในภาพยนตร์แต่เป็นตัวแทนของความซื่อสัตย์ความอบอุ่นและการอยู่เคียงข้างคนที่รักจนทำให้หลายคนอินกับเรื่องราวและจดจำนองได้แม้หนังจะจบปีแล้วด้วยหน้าตาที่น่ารักสีหน้าทะเลนและความเป็นเพื่อนแท้ทำให้โกฮังกลายเป็นตัวละครที่แฟนๆอยากเก็บเอาไว้ใกล้ตัวถ้าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่หลงรักโกฮังแล้วก็ต้องนี่สิพวงกุญแจอะคริลิกโกฮังดีไซน์น่ารักสีสันคมชัดเหมาะสำหรับห้อยกุญแจห้อยกระเป๋าหรือกระเป๋าดินสอก็ได้พกโกฮังไปด้วยได้ทุกที่และทุกวันพิกัดที่ร้านป๊อปโซนนะ